เวลาเราได้ยินข่าวอาชญากรรมแล้วมีคนร้ายอ้างว่าป่วยทางจิตเพื่อที่จะพ้นผิดเนี่ยเคยสงสัยกันไหมคะว่าเฮ้ยมันทำได้จริงเหรอวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันค่ะว่าเรื่องที่มันทั้งซับซ้อนแล้วก็ละเอียดอ่อนแบบนี้เนี่ยกฎหมายไทยเรามองแล้วก็มีวิธีจัดการกับมันยังไงกันแน่คือมันจะเป็นไปได้ยังไงที่คนคนหนึ่งก่อเหตุที่มันร้ายแรงมากแต่สุดท้ายกลับไม่ต้องรับโทษอะไรเลยคำถามนี้แหละครับคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดที่เราจะมาหาคำตอบด้วยกันในวันนี้โอเคครับก่อนอื่นเลยนะเราต้องมาเข้าใจหลักการสำคัญของกฎหมายอาญากันก่อนคือการที่เราจะตัดสินว่าใครผิดหรือไม่ผิดเนี่ยมันไม่ได้ดูกันแค่การกระทำที่เห็นภายนอกอย่างเดียวนะครับแต่กฎหมายจะมองลึกลงไปถึงสภาพจิตใจของคนคนนั้นตอนที่ลงมือทำด้วยและหัวใจที่ว่าเนี่ยก็คือคำว่าเจตนานี่แหละครับพูดกันแบบง่ายๆเลยก็คือกฎหมายมองว่าคนคนหนึ่งจะมีความผิดแล้วก็ต้องรับโทษได้เนี่ยก็ต่อเมื่อเขาทำสิ่งนั้นลงไปโดยที่รู้ตัวและตั้งใจให้มันเกิดผลแบบนั้นจริงๆถ้าไม่มีเจตนาซะแล้วการกระทำนั้นก็อาจจะไม่ใช่ความผิดทางอาญาเลยก็ได้ครับเอาล่ะพอเราเข้าใจเรื่องเจตนากันแล้วทีนี้เรามาดูกันที่ตัวบทกฎหมายที่เกี่ยวกับเรื่องนี้แบบตรงๆกันเลยดีกว่าครับนั่นก็คือประมวลกฎหมายอาญามาตรา 65 ซึ่งเป็นมาตราที่ว่าด้วยเรื่องของการทำผิดในขณะที่สภาพจิตใจไม่ปกตินี่แหละครับใจความหลักๆของมาตรา 65 เนี่ยนะครับมันมีเงื่อนไขอยู่3ข้อที่ต้องเกิดขึ้นพร้อมกันเป๊ะๆเลยนะข้อแรกคือต้องทำผิดในตอนที่ไม่สามารถรู้ผิดชอบหรือบังคับตัวเองได้เลยจริงๆข้อ2สภาพที่ว่าเนี่ยต้องมาจากจิตบกพร่องโรคจิตหรือจิตฟั่นเฟือนและข้อที่3ก็คือเมื่อมันเข้าเงื่อนไข2ข้อแรกครบถ้วนผลก็คือคนนั้นไม่ต้องรับโทษครับและนี่คือข้อความจากตัวบทกฎหมายแบบเป๊ะๆเลยนะครับจะเห็นเลยว่าทุกคำมีความหมายสำคัญมากและเป็นหลักที่ศาลต้องใช้พิจารณาแบบละเอียดสุดๆเลยมันไม่ใช่เรื่องที่จะมากล่าวอ้างกันได้ง่ายๆเลยครับเอแล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้ป่วยถึงขั้นไม่รู้ตัวเลยล่ะจะเป็นยังไง คือต้องบอกว่ามาตรา 65 เนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่สวิตช์เปิดปิดว่ารู้ตัวหรือไม่รู้ตัวนะครับแต่มันมีรายละเอียดที่น่าสนใจซ่อนอยู่ซึ่งมันนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยลองดูในตารางเปรียบเทียบนี้ตามกันไปเลยนะครับถ้าผู้กระทำผิดอยู่ในช่องซ้ายคือไม่สามารถรู้ผิดชอบได้เลยจริงๆแบบนี้กฎหมายเขียนไว้ชัดเจนว่าไม่ต้องรับโทษแต่ถ้าเป็นช่องขวาคือยังพอที่จะรู้ผิดชอบอยู่บ้างหรือยังพอจะยับยั้งชั่งใจตัวเองได้อยู่แบบนี้ศาลก็ยังมีอำนาจลงโทษได้นะครับแต่อาจจะพิจารณาลดโทษให้น้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้ก็ได้มาถึงคำถามยอดฮิตที่ผมว่านะหลายคนอยากรู้แน่นอนแล้วถ้าเมาเหล้าหรือใช้ยาเสพติดล่ะจะเอามาอ้างแบบเดียวกันได้ไหมเรื่องนี้กฎหมายเขาก็มีคำตอบเตรียมไว้ให้แล้วเหมือนกันครับในมาตราถัดไปเลยคือมาตรา 66คำถามนี้คงอยู่ในใจของใครหลายๆคนเลยใช่ไหมครับว่าถ้าไม่ได้ป่วยทางจิตแต่แค่เมาหรือว่าเสพยาจนควบคุมตัวเองไม่ได้เนี่ยจะเอามาอ้างเพื่อไม่ต้องรับผิดได้เหมือนกันหรือเปล่าคำตอบสั้นๆชัดๆเลยนะครับไม่ได้ครับหลักการของมาตรา 66 เลยก็คือการเมาเพราะดื่มเหล้าหรือของเมาอย่างอื่นด้วยความสมัครใจของตัวเองเนี่ยไม่สามารถยกขึ้นมาเป็นข้ออ้างทางกฎหมายได้เลยครับแต่กฎหมายก็เปิดช่องไว้ให้นิดเดียวจริงๆสำหรับกรณีที่มันเกิดขึ้นได้ยากมากๆคือ 1. ไม่รู้ว่าของที่กินเข้าไปเนี่ยมันจะทำให้เมาหรือ 2. ถูกคนอื่นบังคับขืนใจให้เสพซึ่งแน่นอนว่าการจะพิสูจน์ข้อยกเว้นพวกนี้ได้เนี่ยมันยากมากๆเลยครับแล้วถ้าศาลตัดสินว่าไม่ต้องรับโทษแล้วเรื่องก็จบแค่นั้นเลยหรือเปล่าครับคนคนนั้นก็คือกลับบ้านไปใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยไหมคำตอบคือไม่ใช่ครับและนี่เป็นอีกหนึ่งความเข้าใจผิดที่สำคัญมากๆเลยการที่ศาลตัดสินว่าไม่ต้องรับโทษทางอาญาเนี่ยนะครับมันไม่ได้แปลว่าทุกอย่างจะจบลงแล้วปล่อยให้คนคนนั้นกลับเข้าสังคมไปทันทีนะเพราะสิ่งที่กฎหมายให้ความสำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือความปลอดภัยของคนส่วนรวมครับ นี่คือกลไกที่กฎหมายสร้างขึ้นมาเพื่อสร้างสมดุลครับเขาเรียกว่าวิธีการเพื่อความปลอดภัยคือถึงแม้จะไม่มีความผิดทางอาญาแล้วแต่ศาลยังต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของสังคมเป็นหลักอยู่ดีก็เลยมีอำนาจสั่งให้ส่งตัวบุคคลนั้นไปคุมไว้ในสถานพยาบาลเพื่อให้ได้รับการรักษาและที่สำคัญที่สุดคือป้องกันไม่ให้เขาไปก่อเหตุซ้ำอีกเมื่อกระบวนการต่างๆในศาลจบลงแต่เรื่องราวจริงๆมันยังไม่จบนะครับเพราะมันขยายวงกว้างออกมาสู่ความรับผิดชอบของพวกเราทุกคนในสังคมแล้วล่ะครับ
บทบาทสำคัญของคนในชุมชนอย่างพวกเราก็คือการช่วยกันป้องกันครับเราสามารถช่วยกันสังเกตสัญญาณเตือนเบื้องต้นได้นะอย่างเช่นอาการหงุดหงิดฉุนเฉียวผิดปกติหรือนอนไม่หลับติดต่อกันหลายวันแล้วก็ช่วยกันพาคนไข้ตัวไปพบแพทย์เพื่อรักษาตั้งแต่เนิ่นๆถ้าเห็นว่าอาการมันดูรุนแรงขึ้นก็ไม่ควรรอให้ถึงวันนัดแล้วนะครับการช่วยเหลือที่รวดเร็วคือการป้องกันเหตุร้ายที่ดีที่สุดสุดท้ายนี้นะครับบางทีความเป็นธรรมที่แท้จริงอาจจะไม่ได้อยู่ที่การลงโทษให้หนักที่สุดเสมอไปแต่อาจจะอยู่ที่การทำความเข้าใจถึงต้นตอของพฤติกรรมที่มันมาจากความเจ็บป่วยแล้วก็วางมาตรการที่มันช่วยรักษาสมดุลระหว่างการให้โอกาสในการรักษาไปพร้อมๆกับการสร้างความปลอดภัยให้สังคมซึ่งนี่อาจจะเป็นหัวใจสำคัญของกระบวนการยุติธรรมที่เราควรจะคบคิดกันต่อไปครับ